เปิดต้นปีด้วยการกลับมาญี่ปุ่นอีกแล้วครับครั้งนี้เรามากับทาง ADS 4x4 Story พาเพื่อนๆมางานโตเกียวออโต้ซาลอนปี 2026 ครับภายในงานที่เต็มไปด้วยรถคัสตอมสุดล้ำจากผู้ผลิตและสำนักแต่งชื่อดังตั้งแต่สปอร์ตคาร์สุดเท่ไปจนถึงรถสายลุยเลยครับถ้าพร้อมแล้วผมขอพาทุกคนไปดูบรรยากาศโตเกียวออโต้ซาลอนในปีนี้กันครับเปิดวาร์ปมาญี่ปุ่นมาถึงก็หาของกินเลยครับเพิ่งเช็คอินโรงแรมไปเมื่อกี้น่าจะอร่อยนะคนเยอะเนี่ยต้องเรียงแถวแบบนี้ แบ่งแถวนี้เป็นราเมงแบบคิวชูใกล้ที่พักそれだけで満たされる夜のドライブ心が軽くなるได้กาแฟแล้วก็กินข้าวมื้อเช้าเรียบร้อยตอนนี้เราอยู่แถวสถานีรถไฟชิมบาชิกะว่าจะมาเช่ารถตอนแรกจะเช่าตั้งแต่สนามบินแต่เดี๋ยวนี้แบบเช่าพวกไซส์เอาผาดเวลไฟไม่ได้เลยเต็มตลอดเลยครับเรานั่งรถไฟเพื่อที่จะมาดรอปของที่พักครับแล้วเดี๋ยวว่าจะเช่ารถเพื่อที่จะขับไปออโต้ซาลอนไม่รู้จะมีรถหรือเปล่าเลยใครแล้วก็ไปเช่าที่ชินจูกุนะชินจูกุมันจะค่อนข้างใหญ่ก็เลยแบบว่ามีรถแต่ตอนนี้เรามาแค่สถานีของโตโยต้าเลยนะคะใกล้ๆแถวนี้ว่าจะมาวอล์กอินลองถามดูว่ามีรถหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเนี่ยข้างหน้ามันก็จะเป็นสถานีรถไฟชินบาชิเราสามารถนั่งรถไฟไปชินจูกุที่เดิมที่เราเคยไปเอารถมานะครับคือตอนนี้เราเลือกมานอนกันแถวกินซ่ามันสะดวกจริงนะครับแต่ว่าเวลาถ้ามันมีรถมันจะค่อนข้างลำบากตอนนี้ที่จอดรถอ่ะหายากมากแล้วก็รู้สึกว่าจะแพงครับหลักๆทริปนี้เราเหมือนเดิมครับเรามากับทางยูนิคาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายบูธแบดเล่ครับ 4x4 Engineering แล้วรอบนี้เขาจะมีมีตติ้งกันที่นาโกย่าด้วยก็คือจบจากโตเกียวออโต้ซาลอนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปนาโกย่ากันต่อก่อนที่จะกลับนะครับเป็นทริปสั้นๆครับรอบนี้静かな夜窓を開けてโตโยต้าเลนนาคามาครับ Walk in มีรถครับมีรถให้เราเป็นโนอาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคืนที่นาโกย่าเลยเสียเพิ่มอีกประมาณ 26,000 เยนครับก็คุ้มกว่านั่งรถไฟชินคันเซ็นไปนาโกย่า6 คนตอนแรกมีแต่รถเล็กถ้าไอโนอาต้องไปรับจากอีกสถานที่หนึ่งมาครับเช่ารถแล้วเจ๊ก็ใส่ ETC แล้วใส่นะ ID ได้ ETC ナビは一応英語にしてますはい英語お願いしますこれ鍵ここです鍵はい出口一方通行なので左手だけです気をつけてからありがとうございますはい OK ですかね心が軽くなるラジオ越しのメロディーวันนี้ยังไม่มีอะไรทำครับมาเดินช้อปปิ้งในฮาราเดินเล่นก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปมีตติ้งตอนกลางคืนมาถึงก็มาช็อป LB เขามาเดินเล่นกันตอนนี้เดี๋ยวนี้เสื้อ 7,000 กว่าเยนแล้วนะเมื่อก่อนน่าจะ 5,000 6,000 เยนมั้ยไม่แน่ใจเดินตรงนี้อันนี้เหมือนเพิ่งเปิดนี่พวกรีเซลแน่เลยเราเดินเล่นก่อนนะมีช็อปเพิ่มขึ้นต่างชาติเยอะจริงครับช่วงต้นปีส่วนใหญ่ก็จะมาพวกงานรถเนี่ยแหละช้อปปิ้งมาแล้วชุดใหญ่ เดี๋ยวว่าจะไป RWB Meet โหเย็นนะลงมาแล้วครับเนี่ยหลบอยู่ในร้านนี้หลบอยู่ในนี้ลมมันเย็น พี่อ้ำมาถึงแล้วพี่อ้ำโทรมากับจอน2 คนก็เลยเดี๋ยวจะไปตรง RWB Meet ดูแล้วก็ค่อยกลับไปดูเบาๆครับแล้วพรุ่งนี้เข้าออโต้ซาลอนแต่เช้าเลยโอ้ยเย็นเอาเรื่องปีนี้จะหนาวกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ฮาร์ดล็อกแล้วไปจอดร้านข้างๆมาถึงก็เจอฝรั่งขับ R33 เลยครับตอนนี้ต่างชาติขับรถซิ่งที่นี่เยอะมากอะรถ 90 อย่าว่าแต่ต่างชาติเลยคนไทยด้วยอาร์มโทรมาบอกว่าพวกพี่เปิ้ลพวกพี่เกียกอะไรมั้งซื้อรถกันไว้เต็มเลยโอ้เย็นไว้วันนี้ที่เดิมเลยครับจัดที่เดิมโอ้มืดตึบคนเยอะเหมือนเดิมแต่เหมือนปีที่แล้วจะเยอะกว่านะครับมาจอยไม่รู้พี่อ้ำมาถึงหรือยังคนเยอะต่างชาติเยอะครับส่วนใหญ่มาจากอเมริกาเยอะแล้วตอนนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่ RWB มีพวก34ด้วยครับพวกคันนี้หล่อวะรอเขาสวยเลยไม่รู้พวกอาร์มันมาถึงยังเหมือนเขาน่าจะเข้าไปปาร์ตี้กันแล้วเดี๋ยวเขาค่อยออกมาร้านมืดเหมือนเดิมครับมืดกว่าเดิมด้วยนะเนี่ยเหมือนจำได้ว่าใครแล้วยังพอถ่ายรูปตรงนี้ได้อะ
นี่มองไม่เห็นเลยอะเหมือนปิดไฟลานไปแล้วอะ อันนี้เรามาอยู่กันที่งาน RWB New Year Party ครับ งานรวมตัวของสาย RWB Porsche และแฟนๆ จากทั่วโลกครับ งานจัดขึ้นที่เดิมครับลานจอดรถข้าง Hard Rock ลอปโปงิแต่ปีนี้มีความรู้สึกว่าลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงลานจอดรถมืดมากๆเลยครับ เหมือนจะเงียบกว่าเดิมหรือว่าเขาเลิกกันแล้ววะ3 ทุ่มเขาเลิกแล้วอย่างเงี้ยหรอเงียบจัดเลยอะหรือเขาเลิกกันแล้วเหลืออยู่แค่นี้คนน้อยมากเมื่อกี้เพิ่งโทรหาเจ้าอาร์มบอกว่าผมมาแล้วรถเหมือนมีปัญหาไฟเช็คขึ้นแล้วพวงมาลัยหนักมันก็เลยรีบกลับครับกลัวแบบบอกกลัวสไลด์แพงแล้วมันก็งงว่าทำไมปีนี้คนน้อยรถน้อยแบบดูเงียบเหงามากแล้วมืดกว่าเดิมอีกอะมองรถไม่เห็นเลยมองใครแทบไม่เห็นเลยครับแล้วก็เย็นมากเลยพี่อ้ำยังไม่ยอมมาบอกกินโอมากาเสะอยู่แถวนี้ตอนนี้เราหนาวมากเลยรถน้อยอย่างนี้น่าจะเดินอีกแป๊บเดียวก็ได้จะต้องเพ่นแล้วแหละก็จะเป็นบรรยากาศครับก่อนที่จะเริ่มงานออโต้สลอนในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราน่าจะต้องเข้าออโต้สลอนแต่เช้าเลยที่จอดของเราแพงมากคือถ้าเราจอดหลัง3 ทุ่มจนเราต้องออกก่อน8 โมงด้วยนะเราก็จะโดนค่าที่จอดประมาณ 1,900 เยนแต่ถ้าเราออกหลังจากนั้นใช่ไหมก็จะโดน12 นาที500 เยนโหต้องกินค่าที่จอดแพงจัดพี่อ้ำมาเที่ยวมาไม่รู้อะไรเลยมากับจอห์นมาถึงก็หลงเลย มาถึงก็หลงแล้ว เดี๋ยวพี่ย่ามค่อยไปทัวร์ไทยต่อ วันนี้เงียบเหงามาก เหงาจัดยิ้มบอกว่าเหมือนทางที่จอดรถอะเขาจะไม่ให้มามีตติ้งกันเนี่ยเขาก็เลยปิดไฟหมดเลย จอดได้ไม่กี่จุดเขาบอกว่านาไกขับไฮเอทมาใช่นาไกขับไฮเอทมาไม่ไหวแล้วมั้ง ไม่รถขายหมดแล้วไงเอาจริงแต่นี่จริงๆเขาพี่ได้เมสเซจมาเลยเขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วไม่ไหวแล้วก็ไม่ไหวแล้วเพราะเดี๋ยวพี่ก็ต้องทำอีกคันหนึ่งเขาต้องบินไปทำให้ที่รถพี่อุ้ยต้องทำอีกคันหนึ่งไอ้993ที่วันนั้นคุยกันที่อู่แน่เลยใช่ไหมเขามีส่งเมสเซจของ USA เขาบอกว่าเขาเลิกทำแล้วไงไม่ทำแล้วเขายังไม่ทำที่ USA แล้วเหรอพี่หยุดทำช่วงนึงขอพัก明日も悪くなさそうだエンジンを切るその前にもう一周回ろうか夜ซึมๆเพราะยังมีรถมาเลยนะครับมี S2000 มี DC5 ด้วยผมว่ามันดูซึมๆนะหลังๆเนี่ยเราไม่ได้มาเดี๋ยวเข้าห้องน้ำไปเลยไม่ชิวมีห้องน้ำเลยเหรอ150 เมตรนี่โอเคเหมือนมันดูซึมๆลงนะก็โดยที่แบบพอมีมีตติ้งแล้วลานจอดเขาไม่โอเคเขาก็เลยปิดไฟทำให้นาไกเขาไม่มีทางเลือกแต่ว่าเขาอยากจะคีปตรงฮาร์ดล็อกไว้เพื่อปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็เลยยังจัดมีตติ้งอยู่แล้วต่างชาติเยอะมากเดินมาผมนึกว่าผมอยู่ที่อเมริกา ไม่ต่างเลยตอนอยู่อเมริกาเลยไม่ค่อยคึกคักไม่ค่อยตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยมีแต่ต่างชาติที่อยากจะมาดูแต่ว่าไม่มีรถของคนญี่ปุ่นต้องเป็นน่าจะเป็นงานอื่นของพวกอันเดอร์กราวน่าจะคึกคืนกว่าค่าจอดเถื่อนจัดดูแป๊บเดียว 2,000 เยน นี่คือเสร็จยังครับที่จอดตรงนี้โคตรโหด窓を開けて風を感じて今日は何も急がないこの時間が好きなんだสวัสดีครับยามเช้าตื่นแล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ลานจอดรถของโตเกียวออโต้สลอนครับจะเป็นวันแรกต้องออกเร็วเพราะว่าที่จอดรถของโรงแรมเราค่อนข้างที่จะแพงครับตรงกินซ่าคือถ้าเราเลย8 โมงเนี่ยที่จอดรถของเราจะ12 นาที550 เยนโอ้โหแต่ว่าเมื่อคืนเราโดนไป 1,900 เยนครับที่จอดก็เท่ากับว่าเราต้องมาจอดตรงนั้นหลัง3 ทุ่มแล้วก็ต้องออกก่อน8 โมงครับเรามาอยู่ย่านที่ค่อนข้างไฮโซนิดนึงไงกินซ่าดูรถคนมาร่วมงานเลยอาบาร์คันนี้โคตรสวยเลยน่ารักจัดสีชมพูไวบอดี้ด้วยจะมาแบรเล่เนี่ยแหละครับมาดู 4x4 Engineering แล้วก็มาพาเพื่อนๆได้มีโอกาสพาเพื่อนไปทัวร์ก็ถ้าใครกำลังเล็งพวกของแต่งรถสำหรับโฟร์วินนะครับก็ปรึกษาทางยูนิคาได้โดยเฉพาะล้อแบตเล่ครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าทางแบตเล่เขามีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับหลักๆในทาคุมิก็โหดเรื่องนาไรวิกเฟสล่าสุดก็
ทำขอบ 19 ขอบ 20 มาแล้ว มากับจานอาร์ตกับพี่โอ๊ตแล้ว でも進んでるこのペースがちょうどいい夜のドライブ音に身を任せビートと ลงมาก็เจอโรตารี่คันนี้เซเว่นคันนี้นะครับพาร์ทจะเป็นพาร์ทของไคซ่าแต่ว่าพอเป็นญี่ปุ่นทำเนี่ยมันก็อารมณ์กลายเป็นรถญี่ปุ่นไปเลยนะอย่างพวกไคซ่าที่เราเห็นที่แบบเมืองนอกเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์แบบฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปทำนะแต่พอเป็นจากญี่ปุ่นเนี่ยกลิ่น JDM มันมาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับดูกลิ่นในห้องเครื่องนี่คือแบบเจแปนิสมากๆครับคันนี้ประมาณ400 แรงม้านะครับโทโบวันที่ดี06สเต็ปไม่ได้โหดมากแต่พาร์ทนี่คือแบบอลังการ FC คันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ เครื่องเป็น 20B ครับ NA คันนี้ 300 ม้า 3 โล แล้วเป็นลิ้นไฟฟ้าด้วยนะครับ พาร์ทเป็น RE โซนนี้ก็มีอะไรแปลกๆ คนเยอะแต่เช้าเลย ตอนนี้เข้ามาอยู่ในบูธ RE ผมชอบ FC 3S คันนี้มากเลย เครื่องเป็น 20B นะครับ แรงม้าส่วนใหญ่ในของญี่ปุ่นจะอยู่ประมาณเนี้ย300-400 ม้า แต่นี้เรายังเดินไปไม่เจอพวกพี่เบียร์นะ ที่ทำ One Off RE X Top Secret อันนี้สวยมาก ท่อครับ Powercraft อันนี้เนียบอยู่นะครับ เมื่อกี้เจอพี่ ECU งงเลย ก็ว่าใครเข้ามาแซวนะครับล้อก็เป็นเอ็นไกนะครับ กับเบรกเอ็นเลดแต่นี่ดูเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย ภายในก็หุ้มอาคันทาร่าแดงหมดแล้วนะครับ แล้วก็นี่อีกคันนะครับ น่าจะเป็นรถแข่ง D1 จากทาง RE อเมริกาครับ ก็ชุดแต่งก็จะเป็น RE D1 GP คิดอะไรนะโบ๊ทสั่งมาไม่รู้พาร์ทนี้หรือว่าของโบ๊ทมันจะเป็นคันแรกก่อนรถแข่งหรือเปล่าวันนี้น่าจะเป็นรถแข่งแบบเวอร์ล่าสุด เครื่องเป็น4โรตารี่นะครับตรงนี้โคตรเท่เลยนี่ครับลุงอาเมะก็กำลังคุยกับคุณทานิคุชินะครับหลังๆเขามาใช้เอ็นไกหมดเลยเหรอลุงแกมาใช้เอ็นไกกับล้อ PF08 PF06 แล้วก็เบรกเป็นเอ็นเลนนะครับแต่สไตล์ญี่ปุ่นก็ยังมีอารมณ์ความเป็นแบบของเขาในยุคนั้นอยู่นะครับเหมือนคันนี้แต่คันนี้จะแบบดูโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยエンジンの音静かな夜窓を開けて風を感じて今日はなเข้ามาในบูธท็อปซีเคทเมื่อกี้เจอพี่เบียร์แป๊บหนึ่งครับพอดีพี่อ้ำก็มาพี่อ้ำพี่แพทอยากได้ลายเซ็นพี่เบียร์นะครับปีนี้พอพี่เบียร์มาลุยญี่ปุ่นเปิดใหญ่โตเลยจริงๆท็อปซีเคทนี่บูธเล็กอันนี้จะเป็นสีท็อปซีเคทเวอร์ชันใหม่นะส่วนฝั่งนี้จะเป็นของพี่เบียร์อันนี้โปรเจกต์ One Off ล่าสุด RX7 Top Secret X RE แล้วก็33ที่บิวที่นี่ สวัสดีครับ อยู่กันครบเลยว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณไม่คุ้นเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทางนั้นเลยสวัสดีจ้าพี่เบียร์เขาฮิวมาถึงนี่เลยซันซูป้านี่ไงว่านามเวิร์กเวลมาถึงญี่ปุ่นเลยจริงๆบูธนี้คึกคักมากดูคนต่อแถวถ้าไม่ใช่พี่เบียร์ก็คงโอ้โหทำยากครับคันนี้เหมือนเขาก็บิวแล้วเดี๋ยวน่าจะเอากลับไปไทยนี่ก็อยู่ครบเลยครับพี่อาอะไรนะพี่อาพี่ยศแต่ค่อนข้างจะแคบนี่เราเอาเลนกว้างสุดแล้วถ่ายได้ประมาณนี้ แคบมากแค่โซนนี้3คันแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้คนจะต่อแถวซื้อของที่เป็นเสื้อคอลแลบมากกว่าพี่เบียร์ยังไม่ว่างเลยนะครับตอนแรกว่าจะให้พี่เบียร์แกพาทัวร์ซะหน่อยในบูธท็อปซีเคทเองก็แบ่งเป็น2ฝั่งครับอันนี้เป็นซูเปอร์ที่จะเป็นเครื่อง R35 นะครับอันนี้เป็นฝั่งของทางญี่ปุ่นครับก็จะมีบูธขายเสื้อของทางญี่ปุ่นเองก็คือแบ่งเป็น2ซี่เป็นท็อปซีเคทไทยแลนด์กับท็อปซีเคทเจแปนนะครับนี่เขามี X Collab แบบเป็นกับ Puma ด้วยนะ Puma X Top Secret นี่น่าจะเป็นสีใหม่นะครับของ Top Secret ในปีนี้เป็นสีเขียวลุงแกเริ่มทำสีเขียวแล้วซึ่งลุงแกก็จะเหมือนทำกับ OC พวก R35 ก็จะเป็น OC เป็นหลักเลยนี่ก็เป็นสีใหม่ของปีนี้ครับจะค่อนข้างรุนแรงแต่ผมชอบล้อคันนี้มากเลยรอจัดนี่ครับตั้งแต่พรมอันนี้ก็จะเป็นของไทยทั้งหมดเลยครับ 悪くなさそうだエンジンを切るその前โปรเจกต์นี้มายังไงเนี่ยพี่เบียร์ เซเว่นเนี่ยเราขับคันแรกใช่ไหมแล้วก็ซื้อกลับไปกลับมาอยู่แล้วก็จริงๆบ้านเราอ่ะมีเซเว่นที่เป็น ADGT ของ RE อ่ะค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เลยอยากได้รถที่เขาเรียกว่าเป็นตัวเราด้วยจุดเริ่มต้นคือลุงสโมกี้อ่ะก็บอกว่าสนิทกับลุงอาเมะมากแซวเล่นเราทำคอลแลบกันได้ไหมปรากฏว่าลุงอาเมะแกอยากทำเป็นอย่างนั้น
ก็เลยโปรเจกต์ก็เลยเกิดขึ้นมา ใช่ก็คือเอารูปให้เขาดูว่าแต่ก่อนเราไปเดินตามเขาเนี่ยตามงานอ่ะขอลายเซ็นทั้งคู่อ่ะแล้ววันหนึ่งเขารู้จักกันแล้วเราก็อยู่ตรงกลางแล้วเราบอกขอทำคอลแลบได้ไหมนั่นคือจุดเริ่มต้นกินข้าวกันธรรมดาสรุปก็เลยได้ทำเมนก็จะเป็น RE ทำเพราะว่ามันเป็นรถเซเว่นเป็นพาร์ทที่แบบว่าสร้างขึ้นมาวันออฟมันมาจากรถคล้ายๆรถD1แต่ว่าทำวายกว่าใหญ่กว่าบางจุดเช่นแถวๆเนี้ยมันก็จะมีแค่คันนี้คันเดียวเป็นวันออฟเป็นวันออฟหลายที่มีบอกวันออฟเนาะแผงประตูเนี่ยก็เป็นวันออฟแผงประตูก็วันออฟใช่คือเนื่องจากเราอ่ะพี่เป็นคนตัวใหญ่แล้วก็เลยสร้างเบาะขึ้นมาเบาะตัวเนี้ยเบาะบรายเนี่ยเขาทำพิเศษให้เลยทำพิเศษให้เลยทำพิเศษตัวเดียวเลยเป็นคอลแลบกันเนี่ยคนญี่ปุ่นอ่ะเขาก็เขาเรียกว่าอะไรเขาก็ดีใจที่มัน2 สำนักที่มันรวมกันได้ใช่มันพร้อมเนี่ยเซ็นแล้วลุง2 คนเซ็นก็จะเป็นรถคันเดียวในโลกที่แบบว่าลุงก็เซ็นพร้อมกันใช่ปิดไม่ได้แบงค์เพราะปีกใหญ่ลุงอาเมสร้างขึ้นมาให้ใหม่เลยนี่ที่เป็นวันออฟคาร์บอนเลยที่วันออฟเพราะว่ามันเบาะปีกมันใหญ่ใช่ปิดไม่ได้ก็เลยต้องสร้างขึ้นใหม่มาใหม่เลยอย่างนี้นี่เองวันออฟหลายอย่างคันนี้ท่อกับวันออฟท่อเสียก็ใช่ก็พาร์ทรถแน่นอนเนาะจากลุงอาเมะเนี่ยทำพาร์ททำเครื่องเสร็จปุ๊บส่งให้ลุงสโมกกี้พ่นสีเบรกทำล้อในสไตล์ลุงก็เป็นนีโอแซดอันเนี้ยยังไม่ใช่ของจริงเดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งเบรกจะเป็น R35 นี่ซึ่งเป็น DNA ของลุงสโมกกี้มี DNA ของ RE และลุงสโมกกี้ผสมกันเป็นนิสสันที่อยู่ในมาด้าคันแรกซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นก็แบบตกใจกันว่าทำไมลุงน้องทำไมเพราะปกติเขาก็ไม่เคยทำมาก่อนคือเขาทำให้มันสุดไปเลยทีแรกเขาก็ไม่ยอมทำมาวันออฟให้แต่ทำมาเขาบอกสร้างวันออฟเลยดีกว่าเนี่ยพวกรายละเอียดพวกนี้ใช่หมดเนี่ยโค้งเนี่ยคือไหนพอเขาสร้างแล้วก็คือทำวันออฟไปเลยแล้วก็จะไม่ผลิตให้คนอื่นอีกแล้วไม่ผลิตยกเว้นผมที่อยากจะทำเพิ่มหรืออยากเอามาขายพาร์ทเนี้ยเขาบอกว่าแล้วแต่ผมก็ได้ประมาณนั้นแต่ว่าเราเองก็ต้องบอกขอบคุณพี่ใหม่ด้วยเพราะพี่ใหม่เป็นคนรับผิดชอบ RE ที่เมืองไทยเนาะก็แกก็อนุญาตทำนี่มี PNC สติ๊กเกอร์อยู่เพราะคันนี้ท้ายสุดแล้วอ่ะถ้ามันเข้าไปเมืองไทยอ่ะคนดูแลก็คือพี่ใหม่คุณชัยวัฒน์วอลโลตารี่ก็ต้องใช่ฝากกันไปดูคันนี้เครื่องเป็น3 โล NA ดูไหมแค่สติ๊กเกอร์อย่างเท่เลยนี่เครื่องเนี่ยเขาก็จะเป็น RE Top Secret ก็จะมีดีเทลตรงนี้ใช่เครื่องทั้งหมดก็เป็นทางลุงอาเมะทำหมดเลยใช่โทนสีของพี่เบียร์กับของเขาตอนนี้ก็จะไม่เหมือนกันของโทนสีเขาก็จะเป็นปีใหม่เขาเป็นปีใหม่เราเนี่ยชอบ OG เราก็เลยทำ OG แต่ล่าสุดซูเปอร์ VR ลุงมาทำสี OG แล้ว สาเหตุที่ลุงเปลี่ยนสีเพราะว่ามันจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่มันยุคมิลเลนเนียมแกก็เปลี่ยนแล้วก็ลืมสีนี้ไปจนกระทั่งเรามาทำซูเปอร์ใช่ไหมซีบีทำเฮ้ยแม่งดีนะกลับมาทำใหม่ก็กลับมาทำสี OG กันใหม่คันนั้นคันซูเปอร์คันนั้นเป็นรถคอนเซ็ปต์คาร์ยังวิ่งไม่ได้ยังวิ่งไม่ได้คันนั้นทำไม่ทันปีหน้าเนี่ยบอกไว้ให้อาจจะทำเป็นพาร์ทวายบอดี้ตัวใหม่ออกมาจะเป็นตัวใหม่แล้วใช่อาจจะเป็นตัวใหม่ใช่ซึ่งคันนั้นลุงบอกอะไรวะใช้คำว่าเบียร์แมชชีนกูต้องซื้อสิหรือยังไงว่าเดี๋ยวตังค์หมดเลยใช้คำว่าเบียร์แมชชีนคือพี่ต้องซื้อก็เดิมบอกนั้นเบียร์แมชชีนสุดท้ายกลายเป็นพี่อาจจะต้องซื้อไม่รู้อาจจะเป็นคันใหม่หรือเปล่าอารมณ์แบบว่าเหมือนมัดมือชกแล้วบังคับกูแต่ก็แล้วเขาเก็บรถที่มันเป็นสไตล์เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีไฟเนาะวันนึงแกอาจจะแบบเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วันนี้ทุกวันนี้สนุกเอาจริงๆพี่จุดไฟให้เขาใช่ไหมก็อาจจะมีส่วนแล้วก็ต้องบอกว่าคนไทยหรือว่าคนที่ไปดูเดี๋ยวนี้ออโต้ซาลอนที่ฮ่องกงก็เพิ่งเกิดมาเลเซียก็โคตรโหดหรือว่าเราไปต่างจังหวัดอะไรเขาเห็นรูปภาพแกก็รู้สึกว่ามันสนุกรู้สึกว่า JDM มันเป็น culture มัน culture ไปแล้วเสื้อได้มันมีเสื้อมันมีคนน้องๆที่แบบชอบอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากทำต่อนี่คือบูธที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เขาทำมาใช่เพราะผมมาหลายปีปกติก็จะอยู่เล็กๆคาร์บอนของพี่ใช่ไหมเนี่ยแค่นี้อันนี้เสียงดังไม่ได้ฮะพูดได้มันคือต้องบอกว่าคือถ้าเป็นอีเวนต์โชว์เนี่ยพี่คิดว่ามีแค่เซมากับออโต้ซาลอนที่ใหญ่สุดใช่คือออโต้ซาลอนโชว์เนาะรถญี่ปุ่นเนาะใช่แล้วเซมาก็แน่นอนอเมริกามันใหญ่มากคือมีแค่2อันเนี้ยฉะนั้นค่าเช่าแบบนี้จริงก็ไม่แปลกมันไม่แปลกแต่แม่งก็เราก็ตกใจอันนี้ในกรณีคือไซส์ของพี่นี่จะกั้นที่ผมนี่ใช่ไหมพี่ใช่เริ่มที่ผมถึงตรงนี้ใช่แต่เราก็แบบรู้สึกแบบคือต้องตามเขาแล้วแต่เขายังไงก็ได้เพราะว่าเราก็เกรงใจเพราะว่าเราอ่ะแม่งเรามาอยู่ในฮอลล์ถ้าแบงค์สังเกตดีฮอลล์เนี้ยมันเป็นฮอลล์
ค่อนข้างขลัง อ่า แบรนด์เก่าหมด มีแต่แบรนด์เก่าแก่หมด เห็นไหม อ่า อัพกาลาดก็มี RE Bridgestone จะเห็นอยู่ในนี้ อ่า แต่ถ้าพวกยุโรปจะไปอาจจะอยู่ที่อื่น ฝั่งอื่น แล้วตรงเนี้ยมันไม่ว่าง อืม ฉะนั้นแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องเถิบไปอยู่ฮอลล์อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ลุงเนี่ยเคยอยู่ฮอลล์อื่นมา อ่า แล้วตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นฮอลล์นี้ฉะนั้นก็จะสนิทกับพวกนี้ แล้วเรารู้สึกว่าพอเรามาอยู่ที่นี่แบบเขาก็ให้เรานะ อ่าก็ยังถือว่านอกจากแพงไม่ว่าล่ะคือเราได้พื้นที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย คือเอาง่ายๆคือชีวิตนึงไม่อยู่เนี่ยวะ อ่า ปีหน้าเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวปีหน้าเราอย่างนี้ไม่บอกใจเย็นโคตรเหนื่อยเลยนะเอารถเข้ามาเตรียมของขายเพราะว่ามันไม่ใช่ของที่เราเตรียมที่บ้าน อ่า มันเป็นของที่เราต้องเอามาจากทุกที่มารวมกันเนี่ยแล้วมันไม่ใช่บ้านเรา มันก็เลยวุ่นวายหน่อย นี่ A15 ไม่มานะ อืม โมเดลอะ มาไม่ทัน ไม่ทันแล้ววันนี้มันศุกร์ก็ไม่รู้ทันเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีระเบียบ แล้วมันครั้งแรกของเราด้วย ใช่ อ๋อ เยอะไปมากไปเราก็ไม่รู้ว่าจำนวนเยอะแค่ไหน และเหตุผลอะไรทำไมถึงตัดสินใจมาเปิดบูธที่เนี่ยพี่ ลุง ใครล่ะ บอกเอาซูเปอร์มาสิ อ๋อ อันนี้คือที่เอาซูเปอร์มาเนี่ยไม่ใช่เจตจำนงของพี่เหรอ ของลุงเหรอ พี่เคยบอกว่าอยากเอามาขับกันเขาบอกเอามาสิครับมาจอดรถทรอนหนึ่งแล้วนะ อ่า สองคือถามแล้วเราทำเตียงกับไทยเนาะไอ้นี่ทำเสร็จปุ๊บไม่จอดนี่คือลุงสองคนเขาคุยว่าจะจอดที่ไหนครับตอนทำอ่ะ อ่า อ้าวแปลว่ากูต้องมาจอดต้องมาเช่าที่ผมนึกออกปะก็เป็นความชอบของเราอะรถเรา อ่า ก็นั่นแหละก็กลายเป็น3 คันปกติลุงเขาจะอยู่แค่เนี้ยใช่ไหม อ่าใช่ ประมาณนี้ เขาจะ เนอะ เขาจะอยู่ประมาณนี้ ประมา สั ณ ก นี้ สามคันประมาณนี้ ใช่อย่างซูเปอร์อะไรเงี้ยมันก็ทำจากไทย100%เนาะ อ่า มันก็เป็นความภูมิใจของ ของคนไทยด้วย ไทยด้วย อืม คือมันไม่ได้แพ้ใครเรามาได้ไม่บอกปะ อืม คือคนไทยเก่ง อืม ก็มาแล้ว อืมนี่ก็เป็นเหตุผลหลักก็คือลุงด้วยแล้วก็เจตจำนงของพี่เองด้วย ต้องบอกลุงคูณ2เนี่ยลุงสโมกกิ้งลุงอาเมดตำนาน2 คนนึกออกปะเป็นเครื่องสเต็ปเดียว R34 อ่า เพราะว่าเราชอบ R34 ลุงสโมกกี้ไม่ทำเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องใหญ่หรือเครื่องใหญ่นะ900 พันอะไรเงี้ย อ่า ไม่ทำไม่ประกอบ จริง แล้ว ๆ แกจะอยู่ประมาณสักกี่ร้อยมานะพี่ 500เยอะ อ่า เหมือนไลท์จูน ไลท์จูน ขี่ง่ายเยอะ อืม ทีเนี้ยพี่ก็เลยบอกว่าอยากได้แบบนี้ อืม ถามใครขับอะไรยังไงคือคันนี้จริงๆอ่ะเป็นรถของเพื่อน อืม ซึ่งทำด้วยกันกับเรา ครับ ก็เตรียมจะเอาเข้าไปเมืองไทยก็เลยบอกว่าเราชอบ34 อืม ขับเพื่อนก็บอกชอบ34เหมือนกัน อืม ก็เลยเอาสเต็ปนี้คันเนี้ยลุงจูนไปแล้วแบบโลบูทได้800 อ๋อ ใช่แล้วคนที่ดูแลต่อก็คือต้องไปดูแลเครื่องต่อก็คือ77 อ่า เอ้ย เราก็ ไม่ใช่72เหรอวะอ๋อ72 72 คือตั้งแต่วันสตอรี่คืออย่างงี้ไปที่77มา อ่า ลุงก็เข้าไปเกาหัวแป๊บนึงบอกไอ้นี่มันบ้า คนบ้า แล้วเขาก็เลยบอกว่าวันก่อนเขาออกเขาบอกว่า อ่า รู้สึกสบายใจแล้วที่ทำเขาพูดน้อยไงแต่เขาพูดว่าสบายใจที่ทำแบบนี้ก็แปลว่าคือส่งรถกลับไปเขาก็ เขา ไม่ ก็ ว่าอะไร คือส่งรถกลับไปเซอร์วิสไม่มีปัญหาต่อแน่นอน คือไอ้พวก500-600อ่ะ อืม ลุงขายใครเขาก็ไม่ค่อยสนใจแต่พอใหญ่ขึ้นอ่ะพอใหญ่ปุ๊บแล้วจะถามแล้วว่าใครขับ อืมอ๋อ ถ้าพี่ขับไม่เป็นไรถ้าพวกแก๊งพวกเนี้ยขับไม่เป็นไรใครขับไม่เป็นไรแต่ถ้าไปข้างนอกไปใครขายเขาจะไม่ประกอบเครื่องใหญ่ อ๋อ คือหนึ่งคือ N1 Box อ่ะของใหม่เท่านั้นที่จะประกอบเครื่องใหญ่ อ่า ถ้าไม่มีเขาไม่ทำ อ๋อ คือเราต้องส่งเครื่องไป อ่า แล้ว N1 Box เนี่ยตอนนี้มันแพงด้วย มัน เนาะ แพงมาก แล้วมันไม่มี อ่า มีเนี่ยลุงเขาเก็บไว้อย่างบางส่งของเขา อ่า ก็ที่ได้จากเขาอ่ะเป็นเครื่อง R34 นี่ อ่า ดังนั้นเขาไม่ให้ละเขาบอกว่ามึงซื้อไปนะแล้วไปทำ เอาง่ายๆคือถ้าไม่ได้มีสเปคที่เขาต้องการเนี่ยเขาจะไม่ทำให้ ครับ หรือคนขับถ้าแบบเหมือนไม่รู้มาก่อนไม่รู้ประวัติก็ไม่ทำให้ ถ้าดูเครื่องไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็ไม่ แล้วทำไมคันนี้ถึงต้องทำโปรเจกต์ที่นี่พี่ อ๋อคันนี้มีสตอรี่เว้ย R33 คือรถคันแรกที่ลุงใช้นานที่สุด อืม และพ่นสีทองเนี่ยเป็น R33 คันแรก อ่า ก่อนจะเป็นซูเปอร์นะซูเปอร์แกดังซูเปอร์เนาะ เจดังซูเปอร์ใช่ แต่ R33 คือคันแรกแล้วแกขับแบบจากโตเกียวเนี่ยไปฟุกุโอกะ อ่า ไปกลับคือ1,000 กิโลอ่ะ อ่า แล้วใช้นานมากแล้วมันเป็นท่าเนี้ยคือรถทองล้อดำแล้วก็สติกเกอร์แดง อืมอ๋อนี่ก็เป็นสติกเกอร์แดง คันนั้นน่ะชื่อว่า R33 Drag R นั่งกินข้าวกันเหล้ากินดื่มก็เลยบอกว่างั้นทำ นี่คือสตอรี่ เลยใช่กลับไปก็ทำเลย อ่า ก็เหมือนคันนั้นเลย ก็คือให้แกได้ย้อนวาน ใช่ ก็เลยให้แกสร้างเลย ใช่เพราะแกคงไม่อยู่จุดที่ว่าอยู่ดีสร้างขึ้นมาให้ตัวเองขับแล้วนึกออกมา อืม แล้วลุงตอนหลังอะตั้งแต่ญี่ปุ่นอะขับแล้วถ้ามันทองมากอะมัน เด่นไป มันอายอะ
มันเขินนั่นนึกออกป่ะ ไอทองใหม่เขาไม่หนักกว่านี้เหรอ เขาทำลูกค้า อ๋อทำลูกค้า รถแกเองเขาไม่ทำอยู่แล้วไง อ่า นั่นก็เป็นเหตุผล เลปิก้าให้เหมือนสมัยก่อนเด้ๆเลยไหมหรือว่า เกือบเหมือนมากบางอย่างเปลี่ยนนิดหน่อย คันนั้นรู้สึกเป็นทวินเทอร์โบ อ๋อเลลี่อยู่ดิ นั่นดี I'm admiring this guy's incredible Yeah. FD. You brought these two legends together yeah for the first time. And it's just because I'm lucky that Smokey and Amisan is close friend yeah, yeah, What do you think about Seven so good. I just love the fact that it's so finished, even though it's like a tuning style and it's really wild. The carbon, like under everything, Yeah. so clean, and also new hardware and new parts. Very inspirational. Yeah. Nakata-san never drive 7 in the Yeah. It's what, yeah. ไม่หรอกแรลลี่เฉินก็ระดับโลกเขาก็รอไอ้ช่องสตรีทช่องใหญ่มาก ก็ต้องรอผมสัมภาษณ์ก่อน แล้วร้อง ต้องรอกันเดียว ครับผม อ๋อก็นี่ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดที่ คือย้อนวันให้ลุงเขาอะไรเงี้ยคือมันจะมีรถบางคันที่ลุงเขาจะเป็นเมโมเขาอะ แล้วเขาก็จะค่อย ใช่ ๆบอกพี่มา ถ้าเป็นไปได้เราก็จะสร้างขึ้นมา เราก็อยากทำขึ้นมาอย่างล่าสุดนี้ลุงเติ้งซื้ออัลเทซ่ามารู้เนาะ เห็นแกอยู่แบบ เอาละเริ่มละแต่ว่าพี่ก็เลยบอกว่าไอ้เหี้ยใจเย็น มันไม่ไหวนะทำทุกคันตอนนี้คือไม่มีคนขี่มีแต่รถ ตัวขี่ไม่พอ ตัวขี่ ล่าสุดผมเห็นพี่เอาตากล้องไปขี่แล้วเนี่ย ใช่ไอ้เหี้ยพุงไอ้เป้ไอ้นี่ถ่ายมาปีหมดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราคงเปิดช็อปคงจอดให้โชว์ให้น้องๆอะไรครับดูกัน แก นะครับ แกเหมือนเป็นดิสเพย์ ใช่ เลยได้แม่พี่ช็อปเดี๋ยวจะอยู่แถ ช็อป วๆ น่า นะ จะเปิด2ปลายแม่ก็3ต้นอาจจะ อาจจะ ใช่คิดว่าเร่ง แต่ว่านั่นแหละก่อสร้างบ้านเราก็อาจจะแบบมันก็ไม่ได้เร็ว ขอบคุณพี่เบียร์มากพาทัวร์เล็กๆน้อย ครับ ๆหวังว่าปีหน้าน่าจะเปิดอีกไหมเนี่ยพี่ กุมหัวเลยไหม ไม่นอน 遠くへ行かなくても今がもし เดี๋ยวจะมีขายที่เมืองไทยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นลิมิเต็ดที่มี35ใบ ม มาทันที่โตเกียวแค่8ใบ อ๋อมาทำโตเกียว8ใบ นี่ก็เหลือ20กว่า แต่ว่า เหลือ จะมีเป็นร้อยนะที่มันไม่ใช่สีนี้นะ อ๋อ ก็เป็นลิมิเต็ด เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ลิมิเต็ดอันนี้ครับนี่ตัวธรรมดา อันนี้ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาที่ทุกคนจะได้ อ๋อ นี่คือตัวธรรมดาที่ทุกคนจะได้ ของลิมิเต็ดมันจะเป็นถึงสีทอง อ๋อ นั่นเองใช่ ก็ถ้าลิมิเต็ดตัวนี้เป็นสีทอง ใช่ อ๋อ อันนี้มีลายเซ็นมาหมดแล้วนะนี่ของใครเนี่ย วันนี้คนอิตาลีซื้อไป อ๋อ รีวิวไปครับ นี่กับดิโมล่านะครับ เดี๋ยวเขาไปขายที่ไทย ใช่ ออฟซิเคต 窓を開けて風を感じて今日は何も急がないこの時間が ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูธคันไซเซอร์วิสนะครับ มาเป็นธีมสีขาว แต่ผมชอบคันนี้มากเลย R35 ก็จะเป็นคันไซเซอร์วิสแอโร่ซีรีส์นะครับ รถประมาณ 600 ม้านะครับ กับ Advanced Racing R6 ล้อสวยมากในคันไซเซอร์วิสก็จะเอา FL5 มาเอา 86 มาครับ ส่วนใหญ่คันไซในนี้ก็จะใส่ล้อ Advanced หมดเลย นี่ก็เป็นแบรนด์เก่าแก่ครับ พวกเชียร์พวกตามเลยก็อยู่แซวเรายับเลยไหนบอกไม่มา เราซุ่มมาไม่ได้บอกใคร เอาโทษครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปในซิล4ครับ เพราะว่านัดญี่ปุ่นไว้บ่าย2นี่แล้วก็พาเดินเล่นก่อนครับ ได้ไปคุยกับพี่เบียร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินดูเท่าที่ดูได้ก่อน เพราะคนเยอะจริงๆ นี่แล้วก็มาอยู่กันตรงสำนัก OS กีเกนนะครับ OS ก็มีแซดส่วนใหญ่ที่ใครแล้วเราเคยมาก็จะเป็นเอาแซดมาจอดโชว์เหมือนกันเนาะ เป็นรถแบบรถคลาสสิกอะเนาะ เลวินครับ AE 85 86 นั่นเองแต่แซดนี่เครื่องคือชุดใหญ่เลยครับ เครื่องก็เป็น S31 นะครับ เป็นคาบูเวเบอร์ 400 ม้าเลยเหรอ เกือบ 400 ม้าครับ420 โหดเลยนะคันนี้นี่ก็เดินมาต่อที่บูธออฟฟิศเก่าครับ อัพกาลาดเอารถ GT 300 ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Benz AMG มาจอดโชว์นะครับ 86 พาร์ทแพนเดมด้วย ไม่รู้ว่าเป็นรถของใครเอามาจอด บางทีเขาก็จะมีแบบพวกที่เป็นเหมือนรถลูกค้าอย่างเงี้ยครับ เอามาจอดอยู่ตรงนี้ ใส่ล้อคอสมิกด้วยนะคันนี้ เข้ามาอยู่ในบูธ Grady นะครับ หรือ Trust หลักๆ จะโชว์โปรดักต์นะครับ ทั้ง Intercooler หม้อน้ำแล้วก็พวก Turbo แล้วก็พวก Merchandise จะค่อนข้างเยอะ เหมือนปีนี้เขาจะมาเน้นพวกรถเล็กๆแหละอย่างพวกเนี่ยอย่างจิมนี่อย่างเงี้ยทำเป็นชุดคิดชุดอะไรนะครับไปเซต Turbo ไว้ออกป่าสนุกๆ Grady ก็เป็นแนว Performance ก็จะมาตามยุคตามสมัยเนาะเนี่ยเห็นไหมใส่ Turbo จิ๋วๆไว้
ออกทริปแล้วก็จะมีพวกออยแคปพวกอะไรพวกนี้นะครับนี่เป็น Land Cruiser 250 ครับเท่ดีเหมือนกันนะทำไมช่วงนี้เกดดี้เข้ามานิยมรถฟิลนี้เนาะเซตโทโบครับของเกดดี้คอลแลบกับทาง 4x4 ครับก็ใส่ล้อแบดเล่นี่เป็นไงแบดเล่ทาคุมิตัดยังสั่งตัดยังสวยแล้วก็คาดลายเกดดี้นะครับคือในฮอ1 2 3เนี่ยจะเป็นพวกแบรนด์เก่าแก่ทั้งนั้นเลยแบรนด์โอสคูลอ่ะ窓を開けて風を感じて今日は何もคันนี้เด่นมากครับเมื่อกี้เขาเปิดห้องเครื่องพอดีเป็นรถที่เหมือนคล้ายๆสำนักใครแล้วเขาเคยเอาชาเลตมาป่ะไม่รู้ที่ wide body แบบนี้ดูดิดูล้อดูโป่ง wide body ดิเครื่องเป็น 13B ครับเมื่อกี้ที่ถ่ายเนาะ 13B NA AZ1 ครับแล้วก็ wide body แบบแปลกครับเน้นคันนี้เขาเหมือนเน้นแปลกแล้วก็วางเครื่อง 13B คือแบบว่าช่วงล่างข้างหน้าเป็น RX8 แล้วข้างหลังเป็น Axela Sport นะครับทั้งเกียร์แล้วก็ช่วงล่างในชุดข้างหลังครับเท่ดีอะล้อเป็นล้อ Star Road ครับโคตรเท่คันนี้น่าจะเหมือนเคยออกมาแล้วปะ MX5 เครื่อง 13B เครื่องโรตารี่ RX8 คันนี้ตอนแรกมาดูคันนี้แปลกตาแต่เหมือนคนนี้เหมือนสำนักนี้เขาเคยมาเมืองไทยหรือเปล่าไม่รู้นะครับที่เขาจะทำรถแปลกๆตอนนั้นทำรถดิฟที่มี 3-4 โทโบนี่เป็นพื้นฐานมาจาก Toyota Celica ครับแล้วก็มีเครื่องข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าเป็น SR 20 VVL จะไม่ได้เน้นเก็บเรื่องสวยงามตัวนี้เป็นใช้เป็น TD Printก็คือสร้างบอดี้ใหม่แล้วทำเป็นประตูปีกนกแบบเซล่าอยู่แล้วนะครับเป็นขับ4นะเพื่อนๆแต่ว่านี่เครื่องมีทั้งหน้าและหลังข้างหลังเป็น K20 Turbo คือล้อหลังก็คือใช้พลังจากเครื่องที่อยู่ทางด้านหลังข้างหน้าเป็น SR ขับ4เครื่อง2ตัวนี่เป็นรถดริฟต์หรอเอาเรื่องเลยบูธวาลิสครับโอ้โห GR86 สวยว่ะจริงถ้ามี 86 ก็ถ้ามีตังค์นะพาร์ทวาลิสนี่เป็นอะไรที่น่าใส่อ่ะคือวาลิสมันก็จะแบบเป็นลุคแท็กลุคอ่ะก็จะมีความแบบสนามหน่อยนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือส่วนใหญ่วาลิสนี่จะค่อนข้างใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างนานนะครับอย่างล่าสุดพาร์ทที่ถ่ายของบาร์เตอร์กาลาดที่พี่อ้ำไปก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนไทยซื้อด้วย ซูเปอร์ A90 เพราะว่าบางทีรอเขาผลิตไม่ไหวครับก็ต้องมาใครที่แบบทำเสร็จแล้วเราไม่ได้ใส่ก็ต้องเอามาไอ้นี่ก่อนเลยนะครับนี่เป็น Varis Arising 2 GR86 นะครับส่วนนี้ก็จะเป็น Varis ของ FL5 ก็ทำซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นก็มาทำเป็นคาร์บอนแบบเขาเรียกลายฟอร์มูล่าป่ะแบบที่บ้านเราทำดูลิ้นโคตรอลังเลยก็จะเป็น Varis Part ของ GR Corolla เหมือนพี่โน้ต JC เราก็ใส่ไปแต่รู้สึกจะของพี่โน้ตจะไม่ได้หนาขนาดนี้ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยฝากระโปรงนะครับมีทั้งฝากระโปรงมีลิ้นนะครับวาลิสนี่ที่อเมริกาบอกเลยโคตรฮิตเลยนะครับดูดิอันนี้ GR Yaris ใส่ก็หล่อใครแล้วที่เรามาถ่ายที่เราไปถ่ายที่สำนักก็จะเป็นสีแดงแต่ว่าจะเป็นคามิกาเซ่เนาะจะใหญ่กว่านี้อันนี้จะไม่ได้ถึงใหญ่มากอันนี้จะเป็น Arising 1ซึ่ง Arising 1ก็จะมีความที่สตรีทหน่อยครับไม่โหดร้ายจนเกินไปล้อเหมือนเป็นล้อวาลิสทำกับอะไร IML นะครับวาลิสทำล้อเองด้วยอ๋อแบรนด์ที่คันของเพื่อนเราที่ใส่ R35 ที่เราไปถ่ายก็เป็นล้อสั่งตัดของ IML เป็นล้อฟอร์ด今日は何も急がないこの時間が好きじわー何の車持ってますかパンデムのボディキットで作ったスズキのツイン、日本では2年間しか販売してなかったやつ1万台2万台ぐらいしかないやつ限定まあもともと三浦君が3人を作りたいなって言っててもともとみんなでああいうデフォルメしたチョロ Q みたいな日本車のね漫画みたいな車を作ったら多分楽しいよねってなってで三浦君がいろいろとねシビックとか 32GTR この 32GTR とかいっぱい作ってくれたの、で純これどう実は他にもデザインがあるんですシビックがある、EG6チョル Q みたいな感じそう、僕の好きな渡辺のホイールの15インチ、15インチです15インチね4ケツの PCD は100、はいでこれはフロントが 9J リアは 10J リオ 10J ですか、でこれは同じのパーツですかGTR32 のペンダムち
ちょっと違う？基本的には形は近いです、はいだけどやっぱりこのラインがどうしてもこの車に合わせた形になってるんで、でもベースは一緒です。これワンオフですかね？ワンオフじゃないです。これはもうボディキット販売中です。あ、販売ですか？はい、だからみんな買えます、ツインがあればこれは作れます。なるほどね。エンジンはノーマルの K6A っていうのが乗っかってて、はい、あとは日本にはこの K6A はターボもあるし、はい、オートマもあるしマニュアルもあるし4種類選べるんで、大きなタービンつけたり、あとはスーパーチャージャーつけたりもできます。これはレーシングサービス渡辺の社長、これ新しい14のボディキット、これパンダムですね。パンダムボディキットですね。これかっこいいですね、これかっこいいですね。これもドリフトこれドリフト車。ドリフト車。エンジンは 1.2J かな。普通のこれは SR だったかな。あ、まだ SR です。まだ SR。これもロケットバニーの新作の、バージョン2 S15 バージョン2。フォーミュラ D ジャパンのエコガオさんっていうね、はいはい、エコちゃんね、外国人の人が乗る彼女の持ち物エコガオね。あ、エコガオ。エンジンは何だっけ？エンジンはこれはナスカーの TRD の V8。車の製作は大悟君のところファット5レーシング全部作ってます。でこれパーツ今販売してるんですか？このパーツももう販売してます。これももう販売中。あ、これ販売、はい、僕のイチゴはどうかな。これかっこいいですよね。薄いしねかっこいいと思う。ワンよりかっこいいね、はい、前のやつよりね。そうタイナンバーワンのやつホイールは何 J が一番これは多分ちょうどいいですか？後ろがかなり深いんで、多分これはもう 13J とかそのぐらいになっちゃうと思います。 13J ですか？これは僕の33よりも深いんで。で次は三浦さんの、これは三浦君の、第2弾のロータスエリーゼをベースに作ったもうフルカスタム。今回エンジンはこれ3ローターの NA。 音すごいじゃないですか。音すごいですね。パッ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 。サーキットのため？これは一応サーキットにも走れるようにするんですけど、1号車と同じように多分公認も取って街で乗れるように、当然これでサーキットでも遊べるように走れるように作ってるんですね。はい。これもパーツ販売ですかね？これはもうパーツで売るんじゃなくて、もうコンプリートで多分エンジンとミッションとかを全部オプションで決めて、三浦君の方で製作したものを売るっていうスタイルをとってるんで、これは単品、もちろん単品でも売るんだけども、フレームも全部一から作らないといけないんで。あ、2年目はフレーム、はいはいはい、フレームだけだったやつ。フレームだけ。あ、これですか？じゃあ今日ありがとうございます。はい、また。流れてくバックミラーに小さな光、お気に入りのプレイリスト、ハンドル越しに笑ってた。ไปทัวร์ตรงฮ1มาคร่าวๆครับแล้วเดี๋ยวเรามางานหลักของเราครับเรามาครั้งนี้ก็คือเหมือนเดิมมาที่ 4x4 Engineering หรือ Badley นะครับพอดีทางที่ยูนิคาเหมือนเดิมนะครับผู้สนับสนุนที่พาเพื่อนๆมาทัวร์งานโตเกียวออโตซอนเนี่ยเขามาออกบูธแล้วซึ่งธีมในปีนี้ผมว่าเขาจัดบูธเท่ดีอะฟีลเหมือนอยู่แบบอเมริกาหน่อยเป็นฟีลแบบเดสเซอร์หน่อยนะจะเป็นพรมแบบสีน้ำตาลแล้วตอนนี้คุณทาคุเขาขึ้นเป็นชายโจ้นะครับเป็นประธานแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะให้พาไปดูคร่าวๆเมื่อกี้แกบอกคร่าวๆแหละว่าล้อที่เพิ่งออกมาแล้วก็จะเน้นหน่อยจะเป็นล้อของ Suzuki Jimny ซึ่งมันจะอ้วนขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็รถที่มาเป็นเดโมคาร์ก็จะเป็น Land Cruiser แล้วก็ Land Rover ครับซึ่ง Land Rover ก็จะใส่ทาคุมิขอบ20 Badley ทาคุมิขอบ20นั่นเองครับเดี๋ยวให้เขาพาทัวร์ซะหน่อยครับ Badley คือล้อออฟโรดระดับตำนานจากประเทศญี่ปุ่นถือกำเนิดในยุค 80 โดย 4x4 Engineering Service ครับออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงใช้งานจริงในสนามแข่งและทางโหดล้อ Badley รุ่นแรกนะครับก็คือ Badley 01 และก็ Badley 03 ครับผลิตในปี 1983 ซึ่งเป็นล้อ 3 ชิ้นที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงและนิยมมากในกลุ่ม 4x4 ครับหลังจาก Badley รุ่นแรกแล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆครับและรุ่นที่โดดเด่นที่สุดของ Badley ก็คือ Badley V ครับซึ่งเปิดตัวในปี 1988 โดยการออกแบบ 5 ก้านที่ช่วยให้โคลนและเศษดินหลุดง่ายเหมาะสำหรับแข่งและทางออฟโรดอย่างหนักครับและรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมจนกลายเป็นคลาสสิกของแบรนด์จนถึงปัจจุบันเลยครับและถ้าใครสนใจอย่าลืมสอบถามที่ ADS 4x4 Story นะครับでも進んでるこのペースがちょうどいい夜のドライブ音に身を任せタイの皆さんこんにちは。東京オートサロンいよいよ始まりました。このブースについてちょっと紹介して、はい、今年はですねブースはここはアメリカです見てください、モアブ、ユタ州のモアブみたいな雰囲気にしました。アメリカのオフロードの人たちとみんなでトレイルに行きました、はい、でその雰囲気をこのブースに今
やりたかったんでちょっと見てこう岩みたいな感じの色にしてます、はい、車は何を持ってますか？車を2台持ってきてランドクルーザーの250と、ディフェンダーランドローバーディフェンダーの110、はい、110ですね。ランドローバー今人気がランドローバー日本でもすごく人気が出てて、まあもうランクルかランドローバーかみたいな、もちろんランドクルーザーはすごく人気ですけれどもディフェンダーもすごく人気が出てきてます。今回ブラッドレーのフォーズド匠鍛造モデルの20インチですね。でタイヤは東洋さんのオープンカントリー RT トレイルの2755520を装着してます。でもう1台は、ランドクルーザーの250ですね。で、こちらにはブラッドレー V の18インチタイヤはオープンカントリーの MT275 の70の18ですね。去年はこの250に実は20インチの匠をつけてたんですけれども、今年はあえて18インチのブラッドレー V で来ました、もちろん匠もすごく人気なんですけれども、ブラッドレー V も見たいという方が多かったので、今年はブラッドレー V で来ました。で、サスペンションがですね2インチアップの、カントリーサスペンションのバネですね、青いバネですね、前後2インチアップになってます。2インチ、で私たちが作ったフェンダーですけれども35ミリのワイドになってるうちの商品になりますね。これもかっこいいですね。で今年の目玉は、このブラッシュドです。これ目玉、目玉のブラッシュドです。でもこれかっこいいですね、かっこいいですよ。ブラッシュドカラーでサイズは2種類だけなんですけれども20インチの、6ケツ139と5ケツ130は、ベンツの G クラス、ベンツの G クラス、限定カラーになります。限定カラーですか、何本ぐらいですか？本数はリミテッドじゃなくて、この期間2026年だけオーダーができる。今年だけです、今年だけ、でもこれかっこいいですよね。かっこいいですよね。これ20だけです。20インチだけです。あとは、これがさっきの言ってた、バネになります。あとはちょっとこちらが、リーンカスタム、皆さん知ってますか？リーンカスタム、これ今年作りましたランクルの70とランドクルーザーの250ですね。ナットもありますよね。ナットもありますよ。下のナット、こちらのナットですね。下のナット、でこれは何ですかね？これはヘリテージパーツといいましてもう古いランドクルーザー、例えば40とか60とかもう部品が出ないランドクルーザーですね。そちらの、車用の例えばサスペンションであったりリーフであったり、もうトヨタさんが生産終了してるやつ、それを4x4 エンジニアリングがリリースしてます。に多いですか？今多いんです。ちょっとだんだん人気がありますよ。人気が出てきた。今年ジムニー用の新しいホイールを出しました。このブラッドレーエボリューションでスペック C、 今までもブラッドレー V のエボリューションっていうのあったんですけど、オフセットがもっとこう普通のサイズ、だけどマイナス20って言ってもっとアグレッシブなサイズを今回追加しました。リムがほらめちゃくちゃ高いでしょ。でジムニーのお客さんは細いホイールで太いタイヤが好きなので 5.5J 細い、例えばラリーとかレースやる人たちはこういうホイールがこういうホイールサイズが日本では好まれてます。 C はコンペティションの C です。コンペティションの C。で色は4色あって赤、白、青、あとブラックがあります。ブラックがあります、これは新しい今年今出たばっかり。出たばかりですか？今日はデビューですか？4x4 トレンドはどう感じますかね？今 4x4 のトレンドはやっぱり一番人気なのはオーバーランド。こういう旅をするスタイルですよね。上に例えばルーフトップテントをつけて、上で寝たり車を使って旅をするスタイルですね。このオーバーランドっていうのがすごく人気ですね。でこれは日本だけではなくて海外も一緒ですね。こういうパーツが人気ですね。上にルーフトップテントを乗せたりっていうのが流行ってます。いや車が要は重たい、重たくなっていくのでこのホイールは重量に対応できる丈夫なホイールじゃないと危ない。重たい車にも対応できる、ホイールを出してます。タイはバンコクにあるユニカーさんが、正規代理店、私たちの正規代理店になりますので、もしブラッドレーが欲しい方は、ユニカーさんに行ってください。手を感じて今日は何も急がない
จบจากบูธ4คูณ4 Engineering แล้วนะครับ ให้คุณทาคุเขาพาทัวร์สำหรับที่บูธปีนี้ฟิลอเมริกาครับฟิลแบบทะเลทรายหน่อย ก็เดี๋ยวต้องมีมิทติ้งอีกหลังจากที่จบงานครับ จะไปมิทติ้งบนทางด่วนก็เราก็จะไปเหมือนเดิมครับ ไปกับทางยูนิคาเดี๋ยวก็คงจะเข้าแวะเวียนมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเผื่อให้อาจารย์อาร์ตเขาพาทัวร์อะไรสักหน่อย ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจล้อแบตเล่นะครับ หรือของจากสำนัก4คูณ4 Engineering ก็สามารถติดต่อทางยูนิคาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นตัวแทนอยู่ ก็สามารถที่จะเอามาใส่รถได้คือตอนนี้อย่างที่คุณทาคูบอกว่า พวกโอเวอร์แลนด์ตอนนี้มาแรงครับสำหรับกระแสรถแบบนี้นะครับคือจะเป็นแนวแบบว่าขับไปเที่ยวอ่ะเหมือนบ้านเราตอนนี้คือจะไม่ใช่แบบลุยจ๋าออฟโรดนะครับก็คือจะขับไปเที่ยวแล้วก็แต่งสวยๆโดยเฉพาะต้องใส่แบบล้อพวกแบตเล่ทาคุมิแบบนี้นั่นเองครับส่วนคันนี้ก็คือตอนแรกเคยใส่ทาคุมิ20ไปแต่ตอนนี้เปลี่ยนเอ้าเฮลโลฮัลโหลไทยแลนด์ส่วนทอมในฝั่งนี้จริงๆกลับมาแต่ว่าเป็นฟิลลักชัวรี่อ่ะจะไม่เน้นพวกรถตู้เลยครับเล็กซัสแล้วก็เนี่ยดูมาเน้นแต่เล็กซัสนะครับแล้วก็เป็นล้อฟิลกึ่งจะ VIP จะไม่ได้เชิง VIP นี่มันแนวแบบว่า Luxury Car เลยครับเนี่ยมีเบาะแบบเบาะเด็กแล้วก็มีเบลต์ของทอมอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ LC 500แต่ง LC 500เป็น Tom Edition ด้วยนะครับคือเน้นความแบบหรูหราเนี่ยล้อทอมทอมมาเป็นแนวนี้เลยครับล้อซี่ๆเป็นสีทองแล้วเป็นฟิลล้อตันบูธตรงข้ามเลยครับ4คูณ4 Engineering ก็จะเป็นแบรนด์เก่าแก่อย่างวาตานาเบ้ครับวาตานาเบ้ยังเรียกว่าคงอมตะในบูธก็จะมี400 C Part Liberty Walk แล้วก็ใส่ล้อวาตานาเบ้ให้อารมณ์เหมือนฟิล240ครับแล้วก็ข้างในก็เอา240มาจอดด้วยเพื่อที่จะให้เป็นอารมณ์เดียวกันแล้วก็ใส่เป็นล้อวาตานาเบ้นั่นเองครับตอนนี้วาตานาเบ้ก็จะเหมือนทำร่วมกับคุณจุนเนาะฮาร์ดคอร์อย่างที่เราไปสัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้าคุณจุนก็ได้ทำรถ S14 Tandem ให้กับประธานของวาตานาเบ้เองนะครับแล้วก็ล้อที่คัน S14 ใส่ก็จะเป็นล้อวาตานาเบ้นะน่าจะเป็นลายคิดว่าน่าจะเป็นลายใหม่สำหรับใส่รถที่มันใหม่ขึ้นนะครับ空を見る星は少し隠れてるそれでも街は優しくて俺を受け入れてくれるตอนนี้ถึงเวลาเรามาลองเดินของเราดูบ้างครับเพราะ D-Max เหมือนจะย้ายมาอยู่อีกโซนหนึ่งเลยเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับหลัก D-Max เขาก็จะขายพวกไฟครับแต่ส่วนใหญ่เห็นจะเป็นของ S14 ซะเยอะตอนแรกกำลังงงอยู่ว่าของ S15 นี่คืออะไรอ๋อเป็นแค่ไอตัวที่ยึดไฟเฉยตอนแรกก็ว่าทำไมไฟมันถูกจังไม่ค่อยมีอะไรมากส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์เหมือนแบบซ่อมบำรุงอะไรเงี้ยพวกดุมต่างๆดูคล้ายๆเหมือนแบบอารมณ์ฮาร์ดเรสอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะนี่ก็โหดๆเหมือนกันนะอิซานามิเป็นล้อครับล้อพวกล้อรถเก่าเหมือนเราเคยเจอเขาออกบูธที่ซีมานะจะเป็นฟิลเอาล้อเก่าๆมาทำใหม่ครับนี่ดูดิโซเลอร์โคตรสวยเลยดูคันนี้ดิเก็บห้องเครื่องโคตรหล่อเลยอะแล้วเป็นแบบเรียบๆนะครับเนี๊ยบมากๆแล้วก็เป็นล้อของทางแบรนด์เองก็จะเป็นฟิลล้อแบบนี่แหละเหมือนล้อลายเก่าๆแล้วก็มาคล้ายๆรีโปรดักต์รีบิวใหม่นะครับเอาจริงรถคลาสสิกแนวรถคลาสสิกมันก็เป็นอมตะเนาะนี่ก็ฟิลเหมือนลายสตาร์ชาร์กครับนี่เป็นเซนดิกนะครับมาดูล้อเลยจะเป็นลายล้อเขาทั้งหมดครับนี่ก็ฟิลเหมือน SSR Mark III อะไรอย่างเงี้ยแล้วลึกๆแบบหูดูโคตรลึกเลยนี่กระมังหรือเปล่าเนี่ยแวะมาบูธชิบะตะหน่อยครับชิบะตะไทยครับก็เอารถ R31 House เนี่ยแหละครับมาโชว์นี่เป็นรถดิฟคันนี้ไม่แน่ใจว่าโคไดขับหรือเปล่านะครับสวยเนาะพอ R31 มาทำเป็นรถดิฟนะครับส่วนคันนี้เป็นฟิลรถบ้านรถโชว์หล่อจัดพอทำเป็นฟิลนี้คล้ายๆเหมือนคันกันดั้มที่เราเคยถ่ายสมัยก่อนนะครับรถประธานเองก็จะเป็นวายบอดี้แบบนี้นี่แหละแต่ว่าคันนั้นจะมีสติ๊กเกอร์เต็มคันไปหมดเลยแต่อันนี้จะไม่มีนะครับแล้วก็ใส่อินเตอร์ของ R31 House เบรก R31 House อะไรเงี้ยนี่คันนี้เหมือนคนให้ความสนใจเยอะเป็น 86 ครับมาแปลงเป็น AE 86 ตัวเก่าครับเขาใช้ชื่อพาร์ทและขายด้วยนะใช้ชื่อพาร์ทว่า Neo 86 Body Kit ดูกันชนหลังยังทำให้เป็นริมเหลี่ยมเลย
แต่ยังคงไฟท้ายของ 86 ตัวนี้อยู่แต่ข้างหน้าทำเป็นไฟป๊อปไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีโป่งรอบใส่ล้อกล้วยนีโอเรโทรอ่ะช่วงนี้ก็แบบเอารถใหม่ๆมาทำเป็นฟิลแบบรถเก่าเปิดโชว์ให้รู้ว่าไฟป๊อปก็ใช้งานทำงานได้ปกตินะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นไฮไลท์ของงานวันนี้ปีนี้มีแต่แบบรถแปลกๆแล้วรถที่แปลกและได้รับความนิยมก็คือของคุณจุนอีกคันหนึ่งที่เป็น R32 ฟิลเชอร์คิวย่อส่วนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพาร์ท GR86 หล่อๆในงานนี้เยอะมากอ่ะพอเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกGR86 มันก็น่าเล่นนะอันนี้มาจากบูธ Vortex ครับแล้วดูฟิตเมนต์เนี่ยครับฟิตเมนต์คือดีจะจัดครับฟิลคล้ายๆ Vortex Street Kit นะครับเป็นชุดแบบชุดลบเบาๆสำหรับขับใช้งานได้เลยประมาณนี้ใส่กับล้อเนี่ยใส่ล้อที่ 37 Saga ครับใส่ขอบ 18 นะครับสวยอะผมว่ากำลังดีอะผมว่า 86 ตัวนี้สวยนะถ้าแบบมองแล้วสำหรับใช้งานได้ขับไปไหนมาไหนได้ก็ 86 ตัวใหม่เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ 信号待ちで空を見る星は少し隠れてる นี่มาอยู่ที่บูธ BN Sport ครับมีของ S15 ด้วยอ๋อในนี้เขาผสมแต่ S15 BN ดูโหดไปหน่อยใช่ไหมผมว่าโหดไปนิดนึง BN Sport เนี่ยผมชอบในพวก FC นะใน FC ใน 200SX กับผมว่าสวยมากแต่นี้เขาก็ยังทำอยู่นะแบรนด์นี้เขาก็เริ่มกลับมาครับเป็นแบรนด์ดริฟต์ในสมัยก่อนตอนที่อเมริกาก็ขายอยู่แต่เพิ่งเคยเห็นเป็นพาร์ท BN Sport กับซูเปอร์มานี่เป็นล้อ VSKF ด้วยนะครับบานอ่ะแบบกว้างๆหน่อยอ่ะจะเป็นฟิลเหมือนลงมาเป็นถาดเป็นกระโปรงนะครับซึ่งในบอดี้พวกแบบที่เป็นไฟป๊อปนะ FC หรือ 200SX ผมว่ามันลงตัวมากอะแต่ตอนนี้เขาก็จะมาเป็นโป่งโค้งๆแบบนี้ผมว่าใน S15 อาจจะยังไม่ได้โดนใจเท่าไหร่ครับแต่นี้พามาดูว่าตอนนี้ก็สามารถเบิกได้สวยดีก็เป็นซูเปอร์ก็แปลกตาดีเหมือนกันนะไม่เคยเห็นซูเปอร์ทำฟิลโป่งสมูทแบบนี้เนี่ยมันยังมีความเป็นกระโปรงแบบนี้อยู่ครับก็เป็นยี่ห้อเดียวกับที่พี่อ้ำใส่ในโซเลอร์แหละใน SC ก็จะเป็นแบบนี้รอบนี้ผมเอา Sony 2870 มาด้วยนะครับเพราะตอนนี้เป็นเลนส์ที่ผมเลิฟมากแต่พอมาถ่ายที่งานนี้ได้ควักมาใช้น้อยมากครับถ่ายยากเพราะคนดูดิคนมหาศาลเลยเป็นความลำบากในการทำงานจริงๆครับคือกว่าจะผ่านไปแต่ละบูธที่ผมใช้เวลามากครับพวกแบรนด์พาร์ทเก่าๆก็เริ่มกลับมาบูธกันพอสมควรเหมือนกันเนาะสามารถสั่งผลิตกันได้อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการรอหน่อยแต่ตอนนี้ใน S15 นะที่เริ่มปันใจก็คือ Pandem เวอร์ 2 ครับจริงๆอะปกติ Pandem ผมชอบพวก R32 พวกอะไรหมดเลยนะแต่ผมไม่ชอบของ S15 ในเวอร์แรกผมว่ารู้สึกมันแปลกๆแต่พอมาแบบนี้น่าสนใจแต่ล้อหลังมันกว้างเกินไปอะ แต่ BN ไม่ผ่านครับยังไม่ค่อยโดนยังไม่ชอบ BN อย่างที่บอกผมชอบพวกใน200พวกใน FC อะไรเงี้ยแล้วก็รถพี่อ้ำรถพี่อ้ำสวยมากเรากลับมาที่แบรนด์ Origin เราดีกว่าครับปีนี้เปลี่ยนฟิลปีนี้มาเอาเป็นพวก S13 มาแทนแล้วก็เป็นรถดริฟท์ที่มีอารมณ์ในยุคเก่าในยุค 2000 อะไรอย่างเงี้ยนะใส่ VSKF แล้วก็แบบโป่งนี่คือชุดใหญ่สุดของเขาอะที่แล้วเขาเอารถลิวเซมานะเป็นรถดริฟท์ที่แข่งอยู่แต่นี่เหมือนจะเป็นฟิลคล้ายๆสตรีทดริฟท์อะโดเละแล้วดูสีดิเป็นกากเพชรแบบนี้เลย โอ้ใส่ VSKF อย่างลึกอันนี้รถอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนพาร์ทเหมือนกับเนี่ยครับพวกดิฟเกมเขาจะชอบ S13 แล้วก็ใส่พาร์ทฟิลประมาณนี้แต่ว่าของเขาจะเป็นอารมณ์ฝรั่งนะฝรั่งก็จะสีเนียบๆหน่อยจะไม่ได้เป็นกากเพชรอารมณ์แบบเนี้ยกันนี้ลายสติ๊กเกอร์อลังการจัดถ้าผมทำลายเป็นไงบ้างวะแต่ผมชอบฟิลอารมณ์พาร์ทนะแต่ชอบแบบรถที่เป็นคลีนคืออารมณ์นี้มันก็ได้อารมณ์ญี่ปุ่นแหละแต่ว่าเราชอบฟิลพาร์ทแบบคล้ายๆอย่างนี้แต่เรียบคลีนเก็บห้องเครื่องโอเคหน่อยอะไรประมาณนี้ปีนี้เป็นปีแห่งการทำรถจิ๋วนะมีเอารถมาทำเป็นฟิล NSX อีกแล้วอ่ะเป็นรถ NSX จิ๋วอะไรมาทำอ่ะเดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนว่าเอารถอะไรมาทำปีนี้ฟิลอย่างนี้เยอะนะรถแปลกๆแบบนี้เอา S660 มาเอา S660 มาเลยไปกล้าเป็น NSX ปีนี้รถแปลกๆเต็มเลยเป็นรถแบบย่อส่วนอะเอา S660 มาทำเป็น NSX อย่างเงี้ยแล้วก็นี่คันนี้อีกอันนี้ก็เท่นี่รถอะไรอะเครื่องโลปะเนี่ยเอามาหมอบเตี้ยติดดินแล้วดูเครื่องโรตารี่ด้วยโอ้โหดีนี่คืออะไรจะบอกนะเป็นไอ้นี่คันเกียร์แล้วก็ต่อไปนู่นเข้ารถอันนี้เป็นพวกชุดแบบถุงลม
ดูแบตเตอรี่ไว้อย่างนี้เลยนะครับฟิลดิบๆแล้วดู โอ้ดูล้ออย่างน่ารักอะขอบเท่าไหร่12นี่ครับดูภายในคันเกียร์คือต่องงยาวอยู่ตรงนู้นเลยเพราะว่าเป็นเครื่องน่าจะผมให้เดาน่าจะเป็น 12A เนาะแล้วก็ใช้เกียร์แบบยาวไปอยู่ตรงนู้นล้อก็ปิดไปเลยคันนี้เป็นเครื่อง 12A ครับแล้วก็เอายกเครื่องมาทั้งดุนเลยแล้วก็ยัดลงไปเหมือนเป็นรถสร้างอะฟิลเป็นรถสร้างครับเขาบอกคันนี้เหมือนฮาโกะคันนี้น่าจะเจอเมื่อ2 ปีที่แล้วที่เรามาก็ยังอยู่ท่าเดิมแต่คันนี้ผมชอบโคตรหล่อเลยแต่ว่าก็จะมาออกโชว์ทุกปีนะครับพวกโป่งพวกอะไรจะเป็นคาร์บอนมาโชว์ทุกปีครับคันนี้ออริจินปีนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นด้วยที่เราก็ได้พาร์ทไปแล้วไงสั่งพาร์ทไปแล้วครบแล้วรอใส่อย่างเดียวก็เลยไม่มีอะไรจะต้องไปเดินดูตรงนั้นแล้วก็ปีนี้เอารถมาฟิลย้อนยุคอย่างที่ผมบอกผมชอบฟิลพาร์ทของ S13 ประมาณนั้นนะแต่ว่าทำเหมือนพวกฝรั่งครับถ้าใครเคยดูแบบดิฟเกมหรือ Jimmy Oak เนี่ยเขาจะใส่พาร์ทอารมณ์แบบนี้แต่เขาจะทำเนียบๆเนียนๆเนาะเมื่อกี้ก็เจอพี่โอ๊คขับก็ยืนคุยอยู่วันนี้เริ่มปวดหลังนะเหินกลับพอก่อนเพราะเดี๋ยวต้องนัดเจอเขาตอน5:30ครับผิวแล้วไม่ไหวโอเคหมดวันเมื่อกี้เจอเบนนี่คุยกับเบนนี่เจอพี่เชนโอ้โหนึกว่าเดินอยู่เมืองทองคนไทยโคตรเยอะวันนี้น่าจะได้ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้ามาใหม่มาถึงมีดแต่ว่าไม่มีที่จอดเขามามีโตเกียวทาวเวอร์จอดไหนอะเหมือนรถอ๋อเป็นนึกว่ารถอาร์มไม่ใช่เว้ย ว่าอะไรอาร์มไม่น่ามีหนวด อาร์มมันเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วเขามิทติ้งกลางคืนครับแต่มันไม่มีที่จอดก็เลยจอดข้างทางรอไปก่อนปีนี้ดูเฟลๆเนาะมันพอดีเจอคิมเอาคัน R35 R34 มาสีเงินดีครับ เราก็มองหา34ที่เตี้ยโซ่เอ้ย อ๋อเหรออ๋อคันนี้มาแล้วเขาจอดไหนอะจริงๆเขามีติ้งตรงไหนอะมีติ้งสวัสดีครับนี่จัดเอเดเล็กแล้วครับโอ้ ระวังรถจอดได้ป่ะไม่รู้ตรงเนี้ยก็มีวนๆกันอยู่เนี่ยลงไม่ได้หรือว่างงกันผมอ๋อนี่พี่ก็ฝากไว้กับคิมมาลองเทสเหรอครับนี่ NSX อันนี้เกียร์ออโต้ไม่ฝนตกด้วยเหรอเนี่ยอย่างน้อยได้ขับเท่ๆที่นี่ก่อนนะพี่ เนี่ยรถมันยังวนๆกันอยู่เลยคันนี้ก็วนหลายรอบแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้เห็นคนขับรถซิ่งเนี่ยต่างชาติทั้งนั้นเลยไม่เห็นญี่ปุ่นเลยใช่น้อยแล้วครับญี่ปุ่นโคตรน้อยเลยรถก็ทยอยมาเรื่อยๆเหมือนกันนะเขาบอกว่าจะย้ายไปอุมิโฮทารุเดินเล่นดูก่อนดีกว่าเขาจะย้ายไปอุมิขี้เกียจไปอ่ะอุมิอีกไกลเลยแล้วก็หนาวด้วยนี่มุมนี้นี่คืออ๋อสงสัยเขาอยากจะได้แบบโลเอามุมนี้มั้ยอ๋อเหมือนเขาจัดกันอยู่ข้างบนนี่เลยนี่กำลังทยอยลงกันมาผมว่ารถแน่นอยู่ใต้นี่เลยอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้คนเพียบเลยเรามาอยู่ตรงนี้นี่เองหาอยู่ตั้งนานนึกว่าเงียบเหงาแล้วไม่เหงาเจอผมเจอทุกคนยกเว้นคุณ เอ้ยใช่เหรอจริง คนไทย 99% ที่มาโตเกียวผมไม่เจอคุณตรงนี้ผมมาจากจีนผมเพิ่งมามาต่อกันที่งาน Underground Tokyo Meet ปีนี้จัดที่โตเกียวทาวเวอร์ครับกว่าเราจะหาสถานที่มีตติ้งเจอก็เรียกว่างานอีเวนต์ใกล้เลิกแล้วเขามาจัดกันอยู่ข้างบนนี้เราก็หาดิเชียร์มันเลือกไม่กินข้าวครับเชียร์มันเลือกมาเลยรถชาโกทันนะรถยังกี้โบโซโซกุด้วยแต่แคบทุกที่เลย
นี่รถของลิโก้นี่นะ Hi ลิโก้สวัสดีครับ Good to see you here นี่ลิโก้เขายังแปะไว้อยู่นะ แล้วเขาขับคันนี้มาเพื่อที่จะมามีตติ้งมาขับเล่นเฉยๆไม่เข้าออโต้สลอน แล้วก็เดี๋ยวเอากลับซานฟรานซิสโกเนี่ยเขาชิลจัดไฟที่นี่นี่คือแบบโคตรส้มเลยคันนี้อย่างโหดเลยอันนี้รถแข่งเลยอะรถแข่งหรือรถทำเรปิก้าฟิลเหมือนที่นี่ทำเลย TJ Han ทำอะเป็นรถ GT อะแล้วแบบไว้โชว์เพราะคันนี้เนี้ยมมากฝนตกซะอีกตอนนี้เหมือนเขาจะต้องให้ออกกันแล้วครับ เพราะว่าสถานที่น่าจะให้จอดได้แค่ประมาณนี้แสดงว่าเขาให้จอดแต่ได้จอดได้ไม่นานโอ้นี่มี R32 เข้าโซนิกกรุ๊ป A อันนี้ใหม่มากครับ昔描いた夢の続きをまだ手放してないゆっくりでも進んでกลับกันหมดแล้วลิโก้โหดมากชิปรถจากซานฟรานมาขี่เล่นที่นี่น่าจะประมาณนี้ครับเขาเหมือนไม่ได้ทุกครั้งอ่ะอันนี้มันจอดแค่พวกกันสัก10 กว่าคันเหมือนจอดโชว์ใต้โตเกียวทาวเวอร์เพื่อให้ได้ฟิลเฉยๆแล้วก็พอถึงเวลาก็ออกไอ้รถที่เราเห็นอยู่ข้างนอกคือรถเหมือนจะมาร่วมจอยมีแต่ว่าก็ไม่มีที่จอดก็คือจอดแปะข้างๆตอนนี้น่าจะย้ายไปจอดที่อุมิโอทารุกันนะครับซึ่งก็ดูก่อนว่าจะไปหรือเปล่าหนาวอ่ะแล้วอย่างพวกนี้มันแต่เช้าเลยก็เลยคิดว่าน่าจะก็เลยว่าจะกลับดีกว่ามั้งพักผ่อนครับคลิปนี้ก็วันแรกครับวันแรกก็ประมาณนี้อีเวนต์อาจจะไม่ได้เหมือนทุกครั้งที่มาทุกครั้งที่แบบครั้งก่อนเมื่อ2 ปีที่แล้วดูเฟี้ยวกว่านะไปแล้วพักผ่อนดีกว่า静かな夜窓を開けて風を感じて今日は何も急がないこの時間が好きなんだ街のネオン流れてくバックミラーに小さな光